สวัสดีค่ะชวนทำสูตรเค้กง่ายๆกับช่อง Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำคัพเค้กสปันช็อกโกแลตสูตรเค้กสปันไม่ใส่เนยสดคัพเค้กสูตรนี้นุ่มฟูหน้าไม่ยุบเป็นสูตรเค้กพื้นฐานสามารถตกแต่งได้หลายรูปแบบเช่นเค้กโดนัทที่กำลังเป็นที่นิยมปริมาณและอัตราส่วนผสมกดดูได้ตามที่ลูกศรชี้เลยนะคะก่อนจะไปดูวิธีทำอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะไปเริ่มทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกก็ให้เราตีส่วนผสมก่อนค่ะก็จะมีน้ำตาลทรายเกลือนมสดไข่ไก่และเอทพีค่ะเทส่วนผสมทั้งหมดรวมกันสำหรับไข่ไก่ให้เราตอกไข่ทีละ1ฟองแล้วนำไปใส่โถแนะนำให้ตอกไข่ใส่ทีละ1ฟองหากว่ามีไข่เสียจะได้ไม่เสียไปทั้งหมดค่ะสำหรับ SP ก็ให้เราป้ายไปที่หัวตะกร้อแบบนี้ค่ะจากนั้นใช้หัวตะกร้อคนส่วนผสมให้เข้ากันจนกระทั่งไข่แตกกระจายตัวค่ะพอคนส่วนผสมเข้ากันดีเราก็นำไปเข้าเครื่องตีได้เลยค่ะเริ่มจากการตีด้วยสปีดความเร็วสูงสุดจะใช้เวลาอยู่ที่6นาทีค่ะตีจนกระทั่งส่วนผสมมีลักษณะข้นและมีสีครีมอ่อนหรือสีขาวระยะเวลาในการตีอาจจะไม่เท่ากันนะคะขึ้นอยู่กับเครื่องที่ใช้แต่ละคนด้วยค่ะเครื่องตีมือถือก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะส่วนผสมที่ได้จะมีลักษณะประมาณนี้ค่ะจากนั้นค่ะให้เราไปเตรียมแป้งค่ะก็จะมีแป้งเค้กผงโกโก้ผงฟูและเบกกิ้งโซดาค่ะเทส่วนผสมทั้ง4อย่างรวมกันจากนั้นคนให้เข้ากันค่ะพอคนเข้ากันดีแล้วก็ให้เรานำแป้งที่ได้ไปร่อนค่ะจะร่อนแค่รอบเดียวนะคะเพื่อนๆจะร่อน2รอบก็ได้ค่ะจากนั้นค่ะให้นำแป้งที่ได้ไปใส่ในส่วนผสมค่ะใช้หัวตะกร้อคนส่วนผสมให้เข้ากันเพื่อไม่ให้แป้งฟุ้งกระจายค่ะจากนั้นนำเข้าเครื่องตีเปิดสปีดความเร็วต่ำตี1นาทีค่ะพอครบ1นาทีก็ให้เราหยุดเครื่องแล้วก็ปาดโถค่ะจะมีแป้งที่เกาะอยู่ด้านข้างแล้วก็ที่ก้นโถนะคะให้เราปาดให้ทั่วค่ะจากนั้นค่ะเปิดสปีดความเร็วปานกลางตีส่วนผสมจนเข้ากันดีและมีเนื้อเนียนใช้เวลา2นาทีค่ะพอครบ2นาทีให้เรานำออกจากเครื่องตีค่ะนำส่วนผสมที่ได้ส่วนหนึ่งไปผสมกับน้ำมันรำข้าวค่ะเพื่อนๆสามารถใช้เป็นน้ำมันอย่างอื่นก็ได้นะคะน้ำมันพืชน้ำมันคาโนล่าก็สามารถใช้ได้ค่ะแต่ไม่แนะนำให้ใช้น้ำมันปาล์มนะคะคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะจากนั้นเทกลับไปในส่วนผสมเดิมแล้วคนตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันจากนั้นค่ะให้เราเติมกลิ่นวานิลาหรือกลิ่นช็อกโกแลตลงไปเพื่อเพิ่มความหอมค่ะแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะจากนั้นให้นำส่วนผสมไปเทใส่ถ้วยจีบค่ะวันนี้ใช้เป็นถ้วยจีบเบอร์3217ค่ะสูตรนี้ใส่ได้ทั้งหมด16ถ้วยนะคะแต่ละถ้วยจะใส่ในปริมาณเกือบเต็มถ้วยค่ะหากไม่สามารถนำเข้าอบได้พร้อมกันทั้ง16ถ้วยก็สามารถพักส่วนที่เหลือไว้ก่อนได้ค่ะแต่ไม่ควรพักไว้นานนะคะก่อนนำเข้าอบให้เราเคาะเบาๆ 2-3 ครั้งเพื่อไล่อากาศค่ะจากนั้นก็นำเข้าอบได้เลยค่ะอบด้วยอุณหภูมิ180องศานะคะใช้เวลา15นาทีจากนั้นลดไฟลงมาเหลือ160องศาอบต่อ3นาทีค่ะอย่าลืมอุ่นเตาก่อนนำเข้าอบ20นาทีนะคะหลังจากนำเค้กออกจากเตาอบแล้วก็ให้เรานำเค้กออกจากพิมพ์ค่ะแล้วก็พักไว้ให้เย็นคัพเค้กสูตรนี้นุ่มฟูทำง่ายไม่ต้องอบรองน้ำหน้าไม่ยุบก้นไม่ยุบค่ะรสชาติหวานน้อยหอมอร่อยได้ความเข้มข้นของช็อกโกแลตสามารถตกแต่งให้สวยงามและเพิ่มรสชาติความอร่อยได้หลายเมนูเช่นเค้กช็อกหน้านิ่มหรือเค้กโดนัทวันนี้แจ็คมาชวนตกแต่งสไตล์เค้กโดนัทค่ะเริ่มจากโรยผงโกโก้ลงไปบนคัพเค้กค่ะจากนั้นให้เราเจาะรูตรงกลางเพื่อที่จะใส่ไส้ค่ะจากนั้นก็บีบไส้ใส่ลงไปในแต่ละถ้วยค่ะไส้ที่ใช้ในวันนี้จะเป็นสูตรซอสช็อกโกแลตสำหรับเค้กช็อกหน้านิ่มค่ะสามารถดูสูตรได้ท้ายคลิปนะคะจะใส่ลิงก์ไว้ให้ค่ะหรือว่าเพื่อนๆจะใช้เป็นฟิลลิ่งรสช็อกโกแลตก็ได้ค่ะตกแต่งเพียงเท่านี้ก็ได้คัพเค้กโดนัทหน้าตาสวยงามและน่าทานมากเลยนะคะ
คัพเค้กช็อกโกแลตสูตรนี้ทำง่ายๆไม่ยากค่ะจะทำทานเองจะทำเป็นของขวัญของฝากหรือทำเป็นอาชีพเพื่อสร้างรายได้ก็สามารถทำได้ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมลองทำกันดูนะคะได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันค่ะหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ